สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Brush and Boulder อีกครั้งนะครับในคลิปนี้ผมขอพาทุกคนเข้าสู่เรื่องราวที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์และความลึกลับของเผ่าเอลดาครับในกาแล็กซีที่แผ่กว้างไปด้วยดวงดาวจักรวรรดิเอลดาเคยรุ่งเรืองในฐานะหนึ่งในอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและแน่นอนนะครับชีวิตมันก็มีขึ้นมีลงรวมถึงจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็ไม่ได้มีข้อยกเว้นใดๆมาร่วมเดินทางไปกับผมเพื่อสำรวจการก่อตั้งความรุ่งเรืองและการล่มสลายของจักรวรรดิอันยิ่งใหญ่แห่งเอลดาครับเราจะเจาะลึกถึงเรื่องราวของเอลดาพวกเขาคือใครมีพลังอำนาจอย่างไรและอะไรคือปัจจัยที่นำไปสู่ความเสื่อมสลายของพวกเขาไม่ว่าจะเป็นตำนานที่เล่าขานกันมาความเชื่อมโยงกับเทคโนโลยีที่ล้ำยุคหรือความขัดแย้งภายในที่ซับซ้อนเรื่องราวของเอลดานั้นเต็มไปด้วยรายละเอียดที่น่าติดตามครับเรามาเตรียมพร้อมที่จะดำดิ่งสู่ประวัติศาสตร์ของเผ่าเอลดาการต่อสู้ของพวกเขาความรักความสูญเสียและความหวังในอนาคตเรามาเริ่มรับชมรับฟังกันได้เลยครับหลังจากสงคราม War in Heaven ได้สิ้นสุดลงแล้วเอลดานั้นก็ได้กลายเป็นเผ่าพันธุ์ที่ไม่มีใครสามารถต่อกรได้ในจักรวาลณขณะนี้เรากำลังพูดถึงเอลดาโบราณหรือ Ancient Elda ซึ่งมีความแตกต่างจากเอลดาหรือเอลดาริในยุคศตวรรษที่ 41 เป็นอย่างมาก Ancient Elda นั้นมีวิถีและมุมมองการดำรงอยู่ที่แตกต่างกับเอลดาในยุคปัจจุบันซึ่งเหตุผลนั้นมาจากการที่เหล่า Ancient Elda นั้นถูกสร้างและพัฒนาโดยเหล่า DO1 เพียงเพื่อจุดประสงค์เดียวนั้นก็คือการทำลายล้างศัตรูด้วยพลังจิตอันมหาศาลมากกว่านั้นยังมีทฤษฎีหนึ่งที่เป็นไปได้ว่ากลุ่ม Elder God หรือเทพเจ้าที่เหล่า Elda นั้นพูดถึงในช่วงเวลาปัจจุบันนั้นอาจเป็นเพียงอาวุธพลังงานจิตวิญญาณที่ถูกสร้างขึ้นโดยเหล่า DO1 เพื่อให้ Ancient Elda นั้นสามารถชิงความได้เปรียบในการทำสงคราม War in Heaven กับพวกเนครอนและคทาน ด้วยพลังจิตที่แข็งแกร่งโดยธรรมชาติ
ซึ่งเป็นผลพวงมาจากการออกแบบอย่างชาญฉลาดของดิโอวันเอลดานั้นยังได้รับชีวิตที่ยืนยาวเกินกว่ามาตรฐานธรรมดาของมนุษย์มาพร้อมกับสติปัญญาที่สูงส่งช่วยพวกเขานั้นสามารถสร้างสรรค์เทคโนโลยีที่ซับซ้อนและล้ำหน้าที่สุดในช่วงเวลานั้นของจักรวาลมากกว่านั้นเอลดากอดหรือเทพเจ้าของเราเอลดาซึ่งในช่วงแรกนั้นอาจเป็นเพียงอาวุธที่สร้างขึ้นมาจากพลังงานทางจิตวิญญาณอันมหาศาลโดย Ancient Elda ที่มีเหล่าดิโอวันคอยชี้แนะอยู่เบื้องหลังและด้วยพลังจิตที่มหาศาลได้ก่อร่างสร้างเทพเจ้าที่มีตัวตนขึ้นมาจากที่สมัยก่อนสิ่งนี้อาจเป็นเพียงอาวุธก้อนพลังงานที่ใช้เพื่อทำสงครามเท่านั้นและเมื่อเวลาผ่านไปอย่างยาวนานเอลดาในยุคปัจจุบันนั้นดูเหมือนจะสูญเสียความเข้าใจในความจริงที่ว่าเทพเจ้าที่พวกเขานั้นบูชาอาจถูกสร้างขึ้นโดยฝีมือบรรพบุรุษของพวกเขาเองไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมและผมขอย้ำอีกครั้งนะครับว่านี่เป็นเพียงหนึ่งในทฤษฎีเท่านั้นเทพเจ้าทุกองค์ถูกเล่าขานว่าพวกเขานั้นก่อกำเนิดขึ้นมาเพื่อบันดาลของขวัญสุดพิเศษให้กับเหล่าเอลดาเพื่อพัฒนาพวกเขาตำนานของเอลดากล่าวไว้ว่าอาซูเรียนมอบปัญญาให้เอลดาเพื่อให้พวกเขารู้จักตนเองอิชาให้ความรักเพื่อให้พวกเขารู้จักซึ่งกันและกันวาลให้ความสามารถในการสร้างสรรค์เพื่อทำให้ความฝันของพวกเขาเป็นจริงลิลิธให้ความสุขเพื่อให้พวกเขามีความสุขในชีวิตโครนัสให้ความปรารถนาเพื่อให้พวกเขาเติบโตและเคนให้ความโกรธเพื่อให้พวกเขานั้นใช้ปกป้องของขวัญล้ำค่าทั้งหมดเหล่านี้แต่หลังจากนั้นเรื่องราวก็ดูจะซับซ้อนยิ่งขึ้นไปอีกในตำนานที่เล่าขานของเหล่าเอลดาในยุคปัจจุบันมีการกล่าวถึงช่วงเวลาของสงคราม War in Heaven อันยิ่งใหญ่แต่ในตำนานนี้หาใช่เรื่องความขัดแย้งของดิโอวันเนครอนและคทานแต่กลับเป็นเรื่องเกี่ยวกับสงครามระหว่างเทพเจ้าของพวกเขาเองนี่ยังคงเป็นเรื่องที่ซับซ้อนและทำให้ประวัติศาสตร์นั้นยังคงมีความสับสนเป็นอย่างมากเพราะดูเหมือนจากคำบอกเล่าของเอลดาในยุคปัจจุบันว่ากันว่าสงครามเหล่านี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกันของจักรวาลซึ่งอาจจะเกิดจากความสับสนของการเล่าจนเกิดการบิดเบือนของเรื่องราวไปตามกาลเวลาและเมื่อเราพิจารณาว่าเหตุการณ์เหล่านี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณ60 ล้านปีก่อนมันก็สมเหตุสมผลที่การบอกเล่าจะเกิดการเลอะเลือนไปได้เหล่าเอลดานั้นได้ให้ความสำคัญกับเทพเจ้าของพวกเขามากกว่าที่จะสนใจเหตุการณ์ระหว่างผู้สร้างยานดิโอวันกับพันธมิตรเนครอนและคทานเรื่องนี้เป็นหนึ่งในคำอธิบายได้ว่าทำไมพวกเอลดานั้นถึงสูญเสียความเคารพและการสื่อสารกับโอวันในระหว่างสงครามเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เข้าใจได้หากพวกเขาจะสูญเสียข้อมูลบางอย่างเกี่ยวกับยุคสมัยนี้ไปผ่านการเวลาอันยาวนานเพราะฉะนั้นแทนที่จะมุ่งความสนใจไปที่การสู้รบระหว่างเผ่าพันธุ์และศัตรูโบราณเอลดานั้นได้โฟกัสไปที่การบอกเล่าถึงตำนานของเทพเจ้าของพวกเขาซึ่งมีความสำคัญและดูมีความเป็นรูปธรรมต่อจิตสำนึกของเหล่าเอลดาในยุคนั้นได้มากกว่าเรื่องราวของเทพเจ้าเอลดานั้นมีความเป็นตำนานเรื่องเล่าอยู่มากดังนั้นผมจะเล่าเกี่ยวกับเรื่องราวของพวกเขาในวิดีโอย่อยในภายหลังนะครับและสิ่งที่ผมจะกล่าวในตอนนี้ก็คือในห้วงเวลาหนึ่งได้เกิดความขัดแย้งและสงครามในกลุ่มแพนเทออนของเหล่าเทพเจ้าเอลดาคำว่าแพนเทออนนั้นหมายถึงสภาหรือการชุมนุมของเทพเจ้าซึ่งเราจะได้ยินคำนี้บ่อยๆเมื่อมีการพูดถึงเอลดากอดในช่วงเวลาที่มืดมนนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ระหว่างหมู่เทพเจ้าเท่านั้นหากแต่ยังรวมถึงการแตกแยกระหว่างเหล่าเอลดาเองด้วยสิ่งนี้
ไม่เพียงแค่แยกเอลดาออกจากเทพเจ้าของพวกเขาแต่มันยังทำให้พวกเขาสูญเสียการชี้นำจากเทพเจ้าที่เคยช่วยเหลือสงครามครั้งนี้นั้นก่อให้เกิดความหายนะหลายประการและจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์นี้เกิดจากการทำนายเหตุการณ์ที่ผิดพลาดของหนึ่งในเทพเจ้าแห่งสภาแพนเทออนและจากความคิดเห็นส่วนตัวของผมจากการคาดการณ์ผิดในครั้งนี้มันไม่เพียงแค่ทำให้เหล่าเทพเจ้าต้องพังพินาศแต่ยังทำให้เหล่าเอลดาทั้งหมดต้องเดินทางไปพบกับชะตากรรมที่เลวร้ายด้วยผมจะเล่าขยายความเรื่องนี้ให้ยาวขึ้นในวิดีโอเรื่องราวเกี่ยวกับเทพเจ้าเอลดาและผลกระทบที่เกิดขึ้นจากมันในอนาคตนะครับตอนนี้เรามาเดินทางไปสู่จุดเริ่มต้นเพื่อดูถึงที่มาของเทพเจ้าของเหล่าเอลดาซึ่งผมก็ยังคงย้ำเหมือนเดิมว่าเรื่องราวทั้งหมดเป็นเพียงเรื่องเล่าที่เล่าต่อๆกันมาและบางส่วนนั้นก็ยังเป็นเพียงแค่การคาดเดาแต่จากเรื่องราวที่ผมได้เรียนรู้มาสิ่งหนึ่งที่ผมตัดสินใจเชื่อนั่นก็คือเทพเจ้าเหล่านี้นั้นคืออาวุธเป็นอาวุธพลังจิตขนาดมหึมาที่ถูกสร้างขึ้นโดยเหล่าดิโอวันหรืออย่างน้อยก็ถูกชี้แนะโดยพวกเขาเพื่อให้เอนเชียนเอลดานั้นใช้ต่อกรกับศัตรูที่แข็งแกร่งราวเทพเจ้าอย่างคทานในสงคราม War in Heaven และเมื่อดิโอวันถูกทำลายลงพลังเหล่านี้นั้นได้แปรเปลี่ยนจากอาวุธกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีจิตวิญญาณเป็นเทพเจ้าที่สถิตอยู่ในอารยธรรมเอลดาเรื่องหนึ่งที่เราต้องย้ำกันอีกครั้งพลังเหล่านี้นั้นถูกสร้างขึ้นมาเพื่อต่อกรกับคทานที่มีพลังมากดุจเทพเจ้ามากพอที่จะกลืนกินดวงดาวได้อย่างง่ายดายมันจึงสมเหตุสมผลว่าอาวุธจิตวิญญาณที่ถูกสร้างขึ้นโดยโอวันหรือเหล่าเอนเชียนเอลดาจะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตในเผ่าพันธุ์เอลดาที่ทรงพลังมากๆและเทพเจ้าเหล่านี้อาจเกิดจากพลังจิตที่มหาศาลของพวกเขาเองถึงแม้ว่าผมนั้นจะเรียกพวกมันว่าอาวุธแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นเพียงแค่พลังในการทำลายล้างเท่านั้นทั้งหมดนี้อาจมีทั้งอาวุธสำหรับป้องกันการปกป้องหรือการเสริมสร้างความรู้ก็เป็นได้และนี่คือสิ่งที่ผมคิดว่ามันเป็นไปได้โดยอิงจากลักษณะเฉพาะที่แตกต่างกันของเหล่าเทพเจ้าเอลดาอาวุธเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นให้มีนัยยะและหน้าที่ในการสนับสนุนเผ่าพันธุ์เอลดาในการทำสงครามกับศัตรูที่ใกล้เคียงคำว่าเป็นอมตะมากที่สุดดังนั้นผมขอสรุปคร่าวๆว่าในช่วงเริ่มต้นของเผ่าพันธุ์เอลดาดิโอวันได้สร้างเผ่าพันธุ์โดยเน้นไปที่การเพิ่มพลังจิตเป็นหลักเพื่อใช้ในการสงครามหลังจากนั้นดิโอวันยังช่วยพวกเขาพัฒนาและเรียนรู้การดึงพลังจากมิติวอร์ปเพิ่มพูนความรู้และทักษะต่างๆหลังจากประคบประหงมอยู่ช่วงเวลาหนึ่งดิโอวันค่อยๆปล่อยพวกเอลดาให้พัฒนาและเติบโตด้วยตัวเองตามลำพังและหลังจากดิโอวันถูกทำลายลงพวกเอลดาต้องเดินทางตามเส้นทางของตนเองในจักรวาลหลังสงคราม War in Heaven ที่ยิ่งใหญ่สิ้นสุดลงซึ่งผลของสงครามก็คือเนครอนสามารถทำลายดิโอวันและปลดแอกตัวเองจากคทานลงได้สงครามระหว่างเอลดาและเนครอนยังดำเนินต่อไปอีกสักพักหนึ่งจนกระทั่งเนครอนมองไม่เห็นความสำคัญของสงครามที่ยืดเยื้อนี้เนครอนจึงได้ล่าถอยออกจากสงครามและกลับไปหลับไหลยังทูมโวเอลดานั้นก็ส้มหล่นกลายเป็นผู้ชนะสุดยิ่งใหญ่จากสงครามประวัติศาสตร์ในครั้งนี้ทำให้เอลดากลายเป็นเผ่าพันธุ์ผู้ปกครองที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลณช่วงเวลานั้นเผ่าพันธุ์ที่ถูกสร้างขึ้นมาให้มีพลังที่สามารถบดขยี้ทุกเผ่าพันธุ์ที่ต่อต้านพวกเขาได้หากจะเปรียบเทียบให้เห็นชัดเจนเผ่าพันธุ์เอลดาในเวลานั้นอาจคล้ายกับอาณาจักรโรมันในยุคที่ก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและมีอำนาจเหนือชนชาติอื่นๆในทุกๆด้านและเมื่อการเวลาดำเนินต่อไปพัฒนาการของเอลดานั้นได้เติบโตขึ้นเป็นอย่างมากทั้งในด้านเทคโนโลยีจำนวนประชากรและที่สำคัญที่สุด
คือด้านพลังไซคิกหรือพลังจิตของเผ่าพันธุ์เอลดาและแน่นอนในทุกๆอารยธรรมที่เติบโตขึ้นย่อมมาพร้อมกับปัญหาต่างๆที่เพิ่มขึ้นยิ่งการเวลาผ่านไปรอยร้าวของปัญหาต่างๆก็แตกร้าวลึกลงไปเรื่อยๆและหนึ่งในปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้คือความห่างเหินของเอลดากับเหล่าเทพเจ้าของพวกเขาเองเอลดากอดหรือเทพเจ้าเอลดามีพลังจิตสูงส่งราวเทพเจ้าและคอยช่วยเหลือชี้นำเผ่าพันธุ์เอลดาตั้งแต่สิ้นสุดสงคราม War in Heaven ในช่วงยุคสมัยแรกเริ่มของเผ่าพันธุ์ที่ยังคงมีเหล่าเอนเชียนเอลดาที่แข็งแกร่งที่สุดปกครองและคอยชี้นำอยู่พวกเขานั้นมีโอกาสได้ใกล้ชิดเทพเจ้าเหล่านี้ในเชิงปัจเจกบุคคลนั่นก็คือการได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้และรับการสั่งสอนหรือแม้กระทั่งต่อสู้กับพวกเทพเจ้าด้วยแต่เรื่องทั้งหมดเหล่านี้ค่อยๆสูญสลายไปตามกาลเวลาเหล่าเทพเจ้าไม่ได้เป็นพลังที่สามารถช่วยเหลือหรือชี้นำเอลดาอย่างที่เคยเป็นมาอีกต่อไปในช่วงเวลานี้พวกเอลดานั้นสามารถติดต่อเหล่าเทพเจ้าผ่านสปิริตสโตนหรือหินจิตวิญญาณเพียงเท่านั้นเพียงเพื่อได้รับคำชี้แนะในแบบที่ด้อยประสิทธิภาพลงไปอย่างมากเอลดาได้เข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการเติบโตที่ไม่เคยมีมาก่อนเป็นยุคทองที่พวกเขาแพร่กระจายความรู้และวัฒนธรรมแผ่สานไปทั่วทั้งจักรวาลไม่มีอารยธรรมใดที่เทียบเคียงได้ความยิ่งใหญ่ของพวกเขาปรากฏให้เห็นทั้งในด้านเทคโนโลยีพลังจิตและความงดงามของอารยธรรมที่ได้ถูกสร้างขึ้นในดาวดวงต่างๆอย่างนับไม่ถ้วนพวกเขานั้นไม่เพียงแค่มีชีวิตที่ยืนยาวแต่เมื่อพวกเขาตายจิตวิญญาณของพวกเขาจะกลับสู่อีเทอร์หรือสภาวะรวมจิตและสามารถถือกำเนิดใหม่ในร่างกายใหม่การกำเนิดใหม่ทางจิตนี้ทำให้เอลดาสามารถพัฒนาเทคโนโลยีและวัฒนธรรมได้แบบไร้รอยต่อและพาอารยธรรมไปสู่จุดสูงสุดที่ไม่สามารถมีผู้ใดเทียบเคียงได้แต่ตลอดระยะเวลาหลายล้านปีความหยิ่งพยองและความปรารถนาที่ไม่มีขีดจำกัดได้ก่อตัวขึ้นในจิตใจของเผ่าพันธุ์เอลดาความรู้สึกต่างๆที่เคยยับยั้งชั่งใจได้ถูกปล่อยให้เจริญเติบโตขึ้นจนกลายเป็นความเสื่อมทรามพวกเขานั้นไร้แรงกระตุ้นในการทำงานเพื่อรักษาสังคมอีกต่อไปมีเพียงสิ่งเดียวที่พวกเขาหมกมุ่นอยู่ตลอดเวลานั่นก็คือการแสวงหาความสุขส่วนตัวและที่เลวร้ายที่สุดก็คือการหมกมุ่นอยู่กับความต้องการที่ผิดศีลธรรมทั้งหลายอารยธรรมเอลดาเริ่มย่างก้าวเข้าสู่ความบ้าคลั่งและป่าเถื่อนพวกเขาเริ่มเข็นฆ่ากันเองเพียงเพื่อความบันเทิงหรือเพื่อตอบสนองต่อความพึงพอใจที่ผิดธรรมชาติทิวทัศน์ในเมืองต่างๆเริ่มถูกแต่งแต้มไปด้วยเลือดระงมไปด้วยเสียงคำรามของประชาชนที่คลุ้มคลั่งอย่างเสียสติดังก้องกังวานไปทั่วอาณาจักรและเมื่อการกระทำเดิมๆไม่สามารถเติมเต็มความพึงพอใจของพวกเขาได้เหมือนก่อนพวกเขาจำเป็นต้องทำสิ่งที่โหดร้ายมากขึ้นเรื่อยๆเพียงเพื่อที่จะรู้สึกถึงความสุขหรือความตื่นเต้นที่บิดเบี้ยวไปเรื่อยๆของพวกเขาและในที่สุดถนนหนทางต่างๆที่เคยมีทิวทัศน์บ่งบอกถึงความสง่างามของอารยธรรมขั้นสูงถูกแทนที่ไปด้วยเลือดและบรรยากาศของเสียงคำรามจากฝูงชนที่กระหายเลือดดังกึกก้องไปทั่วราชอาณาจักรความบ้าคลั่งและความรุนแรงที่เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลทำให้เอลดาเริ่มหันมาเข็นฆ่ากันเองและเสาะหาวิธีที่รุนแรงมากขึ้นเพื่อสนองความปรารถนาที่ไม่มีที่สิ้นสุดของพวกเขาเหตุการณ์นี้ยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่องพวกเอลดายังคงจมอยู่กับความบ้าคลั่งการกระทำมันโหดร้ายและเสื่อมทรามของพวกเขาเริ่มลุกลามไปทั่วทุกดินแดนและดาวเคราะห์อื่นๆเอลดานับพันล้านชีวิตที่กระจายตัวอยู่ในดาวต่างๆทั่วทั้งจักรวาลต่างก็จมดิ่งเข้าสู่การหลงไหลในความพึงพอใจทางอารมณ์และร่างกายแบบถึงที่สุดเอลดาบางส่วนนั้น
เริ่มเห็นสัญญาณของการล่มสลายที่คืบคลานเข้ามาเอลดาฟาเซียหรือผู้ทำนายที่ทรงพลังของพวกเขาพยายามเตือนถึงชะตากรรมอันโหดร้ายที่รอคอยพวกเขาอยู่แต่แม้คำทำนายและคำเตือนเหล่านั้นจะน่าหวั่นเกรงแค่ไหนเหล่าเอลดาก็ถลำลึกจนกูไม่กลับและมองข้ามคำทำนายเหล่านี้ไปและถึงแม้ว่าจะยังมีเอลดาอยู่หลายกลุ่มที่ยังคงมุ่งมั่นในการพัฒนาและพยายามยึดมั่นในหลักการเดิมของเผ่าพันธุ์แต่มันก็เทียบไม่ได้เลยกับจำนวนผู้ที่หมกมุ่นอยู่กับความเสื่อมทรามที่ทวีจำนวนขึ้นอย่างรวดเร็วราวกับเชื้อไวรัสและในช่วงเวลาเดียวกันในขณะนั้นเทคโนโลยีสิ่งประดิษฐ์ต่างๆของพวกเอลดาได้แสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีอย่างล้ำลึกหนึ่งในสิ่งประดิษฐ์เหล่านี้สามารถทำให้ผู้ใช้งานสร้างอะไรก็ได้เพียงแค่ใช้ความคิดเช่นการสร้างกองกำลังเอลดาการเดียนเป็นกองร้อยหรือแม้แต่กระทั่งเมืองที่สมบูรณ์แบบเพียงแค่ใช้ความคิดและพลังจิตอันกล้าแข็งของพวกเขาแต่เมื่อครั้งหนึ่งที่จักรวรรดิของมนุษย์หรือ Imperial of Man ได้ค้นพบอุปกรณ์ชิ้นนี้มันกลับถูกมองว่าไม่สามารถใช้การได้หลังจากตรวจสอบอย่างถี่ถ้วนได้พบว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้นั้นมันถูกแปดเปื้อนไปด้วยพลังเคออสหรือพลังความมืดจากมิติวอร์ปการแตะต้องอุปกรณ์ซึ่งถูกแปดเปื้อนไปแล้วเป็นสิ่งที่อันตรายอย่างยิ่งสำหรับเผ่าพันธุ์อื่นๆในจักรวาลเป็นอย่างมากอย่างไรก็ตามช่วงเวลาแห่งความอัศจรรย์และความเสื่อมโทรมนี้ย่อมต้องสิ้นสุดลงมีเอลดากลุ่มหนึ่งที่รู้เห็นถึงความเสื่อมถอยของเผ่าพันธุ์พวกเขานั้นถอนตัวออกจากสังคมหลักและเลือกที่จะเดินทางไปอาศัยในดาวเคราะห์สุดขอบจักรวาลเพื่อดำเนินชีวิตอย่างเรียบง่ายกลุ่มนี้นั้นถูกเรียกว่าเอ็กโซไดขณะที่กลุ่มเอลดาเซียบางส่วนก็ยังคงพยายามเตือนถึงความพินาศของเผ่าพันธุ์ที่กำลังจะมาถึงแต่คำเตือนเหล่านั้นก็ถูกเมินเฉยเหมือนเดิมก็ปกติตามนิสัยของเหล่าเอลดาอยู่แล้วนะครับนอกจากนั้นมีเอลดาอีกกลุ่มหนึ่งที่เริ่มรู้สึกไม่สบายใจมากขึ้นถึงความเสื่อมทรามของสังคมพวกเขาเชื่อว่าสังคมที่หลงเหลืออยู่นั้นหมดทางเยียวยาและไม่สามารถกอบกู้ได้อีกต่อไปกลุ่มนี้จึงตัดสินใจสร้างยานอวกาศขนาดมหึมาเพื่ออยู่อาศัยและออกเดินทางสู่อวกาศยานลำนี้นั้นมีขนาดใหญ่จนเกือบจะเป็นดาวเคราะห์เทียมดวงหนึ่งเอลดากลุ่มนี้จะถูกเรียกว่า Craft World และในขณะเดียวกันยังคงมีเอลดาที่แข็งแกร่งบางกลุ่มเลือกที่จะอยู่ในดาวบ้านเกิดและพยายามที่จะหันเหทิศทางของเผ่าพันธุ์ให้หลีกหนีจากความเสื่อมโทรมที่กำลังลุกลามพวกเขานั้นเชื่อว่ามันยังไม่สายเกินไปที่จะรักษาสังคมที่สวยงามของพวกเขาเอาไว้แต่ก็แน่นอนครับเพราะความเย่อหยิ่งอันเป็นนิสัยเฉพาะของพวกเขาทำให้พวกเอลดาไม่เชื่อว่าพวกเขาจะถูกทำลายลงได้พวกเขามีเทคโนโลยีที่ล้ำหน้ามีความรู้และพลังจิตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่มีความเป็นไปได้อะไรเลยที่อารยธรรมของพวกเขานั้นจะล่มสลายได้เพราะความคิดเช่นนี้เองที่ทำให้พวกเขาหลงลืมคำเตือนของผู้สร้างที่สาบสูญอย่างดีโอวันและละทิ้งความเป็นจริงของสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นหากพวกเขาไม่ควบคุมอารมณ์อันทรงพลังของตัวเองเอลดานั้นถูกสร้างขึ้นเพื่อต่อกรกับเนครอนและคาถานผ่านการใช้พลังจิตที่ดึงพลังจากมิติวอร์ปมิติวอร์ปนั้นเป็นมิติที่เต็มไปด้วยพลังงานที่สามารถถูกปิดเบือนได้ตามเจตจำนงของผู้ใช้ด้วยการเชื่อมโยงที่แข็งแกร่งระหว่างเอลดาและวอร์ปจากระยะเวลานับล้านปีพวกเขาได้สะสมพลังงานเชิงลบจากความเสื่อมทรามของตนเองมากขึ้นเรื่อยๆและพลังจิตอันดำมืดเหล่านี้ก็สะสมจนก่อให้เกิดเทพเจ้าแห่งความปรารถนาตัณหาราคะและความเสื่อมทรามอย่างสลาเนชความไม่สมดุลที่เกิดขึ้นในวาร์ปนี้ทำให้เกิดพายุพลังจิตขนาดมหึมาขึ้นมาในมิติวอร์ป
ซึ่งมนุษย์ในยุคนั้นเรียกช่วงนี้ว่า Age of Strife หรือยุคแห่งความวุ่นวายณช่วงเวลานี้การเดินทางระหว่างดวงดาวและการสื่อสารของเผ่าพันธุ์ต่างๆที่ไม่ได้ใช้ระบบเว็บเวย์ต้องล่มสลายลงเพราะความปั่นป่วนในมิติวาร์ปสาเหตุมาจากเผ่าพันธุ์เอลดาและถึงแม้ว่าเหล่าเอลดาที่ยังมีสติดีอยู่จะพยายามทำทุกอย่างเพื่อหยุดยั้งการเสื่อมถอยของอารยธรรมในครั้งนี้แต่สถานการณ์นั้นก็เลวร้ายเกินไปเหมือนเรือที่มีรูรั่วจนน้ำทะลักเข้ามาเกือบครึ่งลำแล้วและแน่นอนปัญหาครั้งนี้มันก็ยังคงดำเนินต่อไปอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้สถานการณ์ของพวกเอลดานั้นแย่ลงเรื่อยๆจนกระทั่งถึงจุดวิกฤตจากการที่พลังงานมหาศาลถูกสะท้อนไปสะสมในมิติวอร์ปมากเกินไปก้อนพลังงานนี้ก็เกิดระเบิดขึ้นมาและมันก็นำไปสู่การถือกำเนิดของเทพเคออสองค์ใหม่นั่นก็คือ Slaanesh เสียงกรีดร้องจากการจุติของเทพ Slaanesh ดังกึกก้องและรุนแรงจนทำให้จักรวาลนั้นฉีกขาดเป็นสองส่วนไม่เพียงแค่จักรวาลเท่านั้นที่ได้รับผลกระทบการระเบิดนั้นได้ส่งผลถึงขั้นทำลายวิญญาณของเผ่าพันธุ์เอลดาที่อยู่ในระยะหลายพันปีแสงอย่างทันทีทันใดจำนวนเอลดาที่ดับสูญในเหตุการณ์ครั้งนี้นั้นมากมายจนไม่อาจนับได้แต่จากคำบอกเล่าคาดว่าน่าจะเป็นจำนวนหลายล้านล้านชีวิตเหตุการณ์ครั้งนี้นั้นเดือดร้อนไปถึงเหล่าเอลดากอดที่ถึงแม้จะถูกลดความสำคัญลงไปแต่พวกเขาก็ยังคงพยายามปกป้องผู้ติดตามของพวกเขาอยู่เหล่าเทพนั้นก็ได้เข้าต่อสู้กับเทพ Slaanesh แต่สิ่งมีชีวิตที่ถูกสร้างขึ้นมาภายใต้พลังจากมิติวอร์ปจะต่อกรกับเทพที่จุติขึ้นมาภายในมิติวอร์ปโดยตรงได้อย่างไรเหล่าเอลดากอดนั้นบางตนก็ถูกทำลายหรือแตกสลายไปมีเพียงแค่ไม่กี่ตนเท่านั้นที่สามารถหนีรอดจากเหตุการณ์ครั้งนี้ได้ดาวบ้านเกิดของเอลดาและกลุ่มคราฟต์เวิลด์บางส่วนที่ยังไม่ได้เดินทางออกไปไกลพอก็ถูกทำลายลงในทันทีวิทยาการและวัฒนธรรมมันยิ่งใหญ่ที่เอลดาเคยมีมานานนับพันปีถูกทำลายล้างไปพร้อมกับความล่มสลายนี้เอลดาสูญเสียทุกอย่างไปในพริบตาเหลือเพียงเศษเสี้ยวประชากรของเผ่าพันธุ์ที่สามารถรอดชีวิตอยู่ได้เท่านั้นนั่นก็คือพวกที่สามารถหลบภัยในยานคราฟต์เวิลด์และดาวเอ็กโซไดได้รอดพ้นจากความวิบัติครั้งนี้ที่ทำให้เผ่าพันธุ์เอลดานั้นเกือบสูญพันธุ์ตามรอยผู้สร้างของพวกเขาไปและยังมีผู้รอดชีวิตอีกกลุ่มหนึ่งที่รอดมาได้นั่นก็คือกลุ่มดาร์กเอลดาหรือปัจจุบันนั้นได้ถูกเรียกว่าดูคารีดาร์กเอลดานั้นเป็นกลุ่มที่ถล่ำลึกและนับถือความชั่วร้ายที่สุดในบรรดาเอลดาทั้งหมดพูดได้ว่าพวกเขานั้นคือส่วนสำคัญในการล่มสลายของเผ่าพันธุ์เอลดาก็ว่าได้ดาร์กเอลดานั้นได้สร้างที่ซ่อนของกลุ่มพวกเขาในเว็บเวย์ซึ่งทำให้พวกเขาสามารถรอดพ้นจากพลังทำลายของ Slaanesh หลังเกิดการระเบิดอันรุนแรงณเวลาที่เทพตนนี้กำเนิดมาความหายนะนี้ไม่ได้จบแค่ความสูญเสียของเผ่าพันธุ์เอลดาแต่มันเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เลวร้ายยิ่งขึ้นไปอีกเหตุการณ์ครั้งนี้มันได้ปลดปล่อยพลังแห่งความมืดมหาศาลที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเข้าสู่จักรวาลสิ่งนี้นั้นทำให้มิติความเป็นจริงและมิติวอร์ปถูกเชื่อมเข้าด้วยกัน Dark Energy นั้นก่อนหน้านี้สามารถแทรกซึมจากวาร์ปเข้าสู่โลกแห่งความจริงได้ผ่านไซเกอร์หรือผู้ใช้พลังจิตเท่านั้นแต่เมื่อมิติทั้งสองเชื่อมเข้าหากันสิ่งมีชีวิตที่แสนชั่วร้ายในมิติวอร์ปสามารถบุกเข้ามาทำลายโลกแห่งมิติความเป็นจริงได้อย่างอิสระยังคงมีเรื่องเล่าว่าดาวบ้านเกิดของเอลดานั้นยังคงมีตัวตนอยู่ในมิติแห่งวอร์ปจากดาวที่เต็มไปด้วยสิ่งสวยงามและอารยธรรมขั้นสูงบัดนี้มันเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความทรมานและการทำลายล้างที่ไม่มีที่สิ้นสุด Chaos God อย่าง Slaanesh นั้น
ยังคงจับจ้องเอลดาที่หลงเหลืออยู่ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดเพื่อที่จะกลืนกินวิญญาณของพวกเขาถ้ามีโอกาสเหตุการณ์ที่จักรวาลมีการฉีกขาดจนพลังงานจากมิติวอร์ปสามารถลุกล้ำเข้าสู่มิติแห่งความเป็นจริงนี้ถูกเรียกว่า Eye of Terror ซึ่งพื้นที่นี้ได้กลายเป็นประตูที่เปิดเข้าสู่พลังงานแห่งความมืดมากมายที่เรานั้นจะรู้จักกันในนามของ Chaos เหตุการณ์นี้ไม่เพียงแต่ส่งผลกระทบต่อเอลดาเท่านั้นแต่ยังรวมถึงเผ่าพันธุ์อื่นๆทั้งหมดในจักรวาลต้องพลอยได้พบกับความสูญเสียไปด้วยและเหตุการณ์นี้ยังคงมีผลกระทบต่อประวัติศาสตร์ต่อเนื่องไปอีกหลายหมื่นปีตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเผ่าเอลดาได้เรียกเหตุการณ์นี้ว่า The Fall หรือการล่มสลายพวกเขานั้นพูดถึงเหตุการณ์นี้ด้วยความเศร้าโศกและความอัปยศเอลดาในปัจจุบันนั้นเป็นเพียงเผ่าพันธุ์ที่แตกแยกและกระจัดกระจายไม่มีความเป็นหนึ่งเดียวและขาดเป้าหมายร่วมกันชาวเอ็กโซไดที่ย้ายถิ่นฐานออกมาก่อนการล่มสลายนั้นก็เชื่อว่าพวกเขานั้นได้ตัดสินใจถูกต้องแล้วเพราะการหลบหนีจากความฟุ้งเฟ้อและความเสื่อมทรามคือทางเลือกที่ดีที่สุดขณะเดียวกันคราฟต์เวิลด์ที่เหลือรอดจากการทำลายล้างยังคงดำเนินชีวิตเป็นกลุ่มอารยธรรมที่เร่ร่อนผ่านดวงดาวต่างๆในจักรวาลถึงแม้ว่าทางเอ็กโซไดและคราฟต์เวิลด์นั้นไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์ใดๆต่อกันแต่ในบางสถานการณ์พวกเขาก็จะรวมตัวกันเพื่อรับมือกับภัยคุกคามต่อเผ่าพันธุ์คราฟต์เวิลด์เหล่านี้พยายามอย่างมากที่จะรักษาชีวิตวัฒนธรรมและเทคโนโลยีโบราณของพวกเขาแม้ว่าตอนนี้นั้นสังคมของพวกเขาก็ยังไม่สามารถทัดเทียมได้กับยุคสมัยที่พวกเขาเป็นดั่งราชาผู้ครอบครองจักรวาลเผ่าเอลดาจากอาณาจักรที่เคยยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาลกลับถูกทำลายด้วยพลังที่พวกเขาสร้างขึ้นเองแต่แม้ว่าเอลดาจะล่มสลายไปแล้วพวกเขายังคงเหลือความหวังว่าในอนาคตทวยเทพของพวกเขาอาจฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งและช่วยกู้คืนความยิ่งใหญ่ของเผ่าพันธุ์ที่สูญหายนี้ถึงตอนนี้เอลดายังคงต้องต่อสู้กับสลาเนชและเผ่าพันธุ์อื่นๆก็ยังคงต้องเฝ้าระวังกับความวุ่นวายที่อาจจะเกิดขึ้นในจักรวาลแต่คำถามที่ยังคงอยู่ก็คืออนาคตของเผ่าพันธุ์เอลดานั้นจะเป็นอย่างไรพวกเขานั้นจะสามารถฟื้นคืนจากความตกต่ำนี้ได้หรือไม่และในคลิปถัดไปเราจะมาดูถึงเผ่าพันธุ์มนุษย์จักรวรรดิ Imperial of Man และบทบาทของพวกเขาในสงครามมันไม่สิ้นสุดนี้พวกเขาจะเป็นผู้กอบกู้จักรวาลจากความวุ่นวายหรือจะตกเป็นเหยื่อของพลังเคออสจากมิติวอร์ปเช่นเดียวกับเผ่าพันธุ์เอลดาหรือไม่สามารถติดตามได้ในคลิปถัดไปครับและคลิปนี้ก็จบลงที่ตรงนี้นะครับถ้ามีข้อมูลในส่วนไหนผิดพลาดผมขออภัยทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์เพื่อช่วยผมสู้กับอัลกอริทึมของ YouTube ด้วยนะครับขอขอบคุณทุกคนที่ยังเข้ามารับชมรับฟังถึงแม้ว่าคลิปจะออกมาค่อนข้างช้านะครับส่วนท่านใดที่เพิ่งเจอช่องนี้อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและแน่นอนถ้ามีข้อเสนอแนะติชมคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับผมจะเข้ามาตอบทุกคอมเมนต์เหมือนเดิมเช่นเคยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ